มุ้ยโหตาบับปรามเด็กซีกัดแต่บับปรามเขาแค่รู้ว่านั่นรู้ว่าอะไรอยู่ที่แผ่นกายิงวิ่งออกเริ่มเดินวิ่งดูวิ่งไปไหนเราดูใส่